วิกป่านแล้วก็เจอฉลามวาฬนะครับขอให้หยุดนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อฉลามวาฬครับแล้วก็อีกอย่างครับขอให้เว้นระยะห่างครับหรือว่าอย่าสัมผัสใดๆครับฉลามวาฬครับอย่างน้อย5 เมตรถึง6 เมตรครับถ้าว่าเกินเมตรบอกนักท่องเที่ยวให้ห่างจากประมาณ5 เมตร